สวัสดีครับมาดูปัญหาที่เกิดขึ้นกับ Microsoft Excel ที่มีมาโครนะครับหลังจากที่ Microsoft เพิ่มความปลอดภัยเวลาที่เราเปิด Excel แล้วขึ้นมาถ้าตัว Excel มีปุ่มให้กดก็จะมี Error ขึ้นมาหลังจากที่เรากดปุ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับบอกว่าตัวมาโครอาจจะถูก disable ไปทำให้เรากดไม่ได้นะครับลองอีกครั้งถ้าขึ้นข้อความที่เห็นนะครับคุณสามารถแก้ได้ง่ายๆให้คลิกขวาที่ไฟล์นะครับปกติแล้วจะเกิดขึ้นจากไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาจากเครื่องอื่นนะครับคุณจะเห็นด้านล่างขวาจะมีปุ่ม Unlock อยู่แบบนี้ให้คนกดคลิกถูกแล้วก็กด Apply นะครับมันจะหายไปหลังจากนั้นก็เปิด Excel อีกครั้งนะครับคุณจะสามารถกดปุ่มได้แล้วแต่ว่าของผมเนี่ยตัว Data ไม่มีนะครับก็เลยขึ้นแบบ out of range แบบนี้แต่จริงๆควรจะกดได้แล้วนะครับก็เลยเอาวิธีมาแชร์ไว้ให้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้หลังจากที่ Microsoft เพิ่มความปลอดภัยให้กับไฟล์ Excel ที่ดาวน์โหลดมาจากเครื่องอื่นนะครับป้องกันความปลอดภัยหรือป้องกันมาแวร์ที่จะเข้ามาฝังในเครื่องนะครับคุณสามารถเอาวิธีนี้ไปแก้ได้เองง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่หายแสดงว่ามีโอกาสเป็นไปได้ว่ามาโครของคุณถูก disable ไปโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับคุณสามารถเปิดมาโครขึ้นมาใช้งานได้โดยเข้ามาที่เมนูไฟล์นะครับตัวนี้แล้วหลังจากนั้นมาที่ออปชันซ้ายล่างนะครับแล้วก็เข้ามาที่ Trust Center ครับตัวสุดท้ายนะครับแล้วกดที่ Trust Center Setting ครับหลังจากนั้นก็เข้ามาที่ Macro Setting นะครับจะสังเกตเห็นว่าตัวเลือกอยู่ที่ Disable VBA Macro with Notification ก็เลยเห็นข้อความนะครับให้คุณเปลี่ยนมาเป็น Enable VBA Macro ตัวนี้นะครับแล้วก็โอเคนะครับหลังจากนั้นก็เซฟไฟล์สักนิดนึงนะครับหรืออาจจะไม่ต้องเซฟก็ได้แล้วปิดไฟล์เปิดใหม่นะครับคุณจะสามารถใช้งานมาโครแล้วก็กดปุ่มได้สามารถที่จะเปิดไฟล์ได้อย่างสมบูรณ์นะครับ